เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมเวลาที่เรารู้สึกอยากไปที่ใดที่หนึ่งแต่เกิดความลังเลในความคิดและการตัดสินใจสำหรับการเดินทางในครั้งนี้มีความไม่พร้อมอยู่หลายอย่างในสิ่งต่างๆรอบตัวแต่สุดท้ายการตกลงที่จะออกเดินทางไปให้ถึงจุดหมายที่ตั้งใจก็เอาชนะความลังเลที่อยู่ในหัวได้เนื่องจากการขับรถเป็นเวลา6 ชั่วโมงจากกรุงเทพวันนี้จึงเลือกพักที่แม่สอดจังหวัดตากและเดินทางต่อไปในวันรุ่งขึ้นกลอเซโลคือสถานที่ที่หลายคนต่างมีประสบการณ์หลากหลายเส้นทางขึ้นไปลำบากแต่สถานที่แห่งนี้มีความงดงามมีบรรยากาศเอกลักษณ์เฉพาะตัวถ้าใครได้ลองขึ้นไปแล้วก็อยากจะกลับมาอีกครั้งตามคำบอกเล่าของใครหลายคนบ้านแม่ขตวนคือทางเข้าเส้นทางที่เราเลือกใช้ในวันนี้เพื่อที่จะไปให้ถึงยอดดอยกลอเซโลสวัสดีค่ะกรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่มสีเขียว เ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ แต่น่าจะต่าง เส้นทางต่อจากนี้จะเป็นถนนค่อนข้างใหม่ สังเกตจากฝุ่นดินแดงที่ลอยฟุ้งตลอดทาง แต่มันจะพาเราไปเจอถนนที่แปลกตา เรากำลังจะเจอจุดที่สวยงาม มีความดิบและเป็นธรรมชาติอยู่มากๆ และผมขอเรียกมันว่า ถนนลอยฟ้ากลอเซโล เพราะสองข้างทางของถนนจะเป็นเหวลึกแบบไม่มีอะไรมาบดบังทัศนียภาพ 4 โมงเย็นคือเวลาที่เรามาถึงจุดหมาย ขุนกลอเซโล คือจุดที่เราจะตั้งแคมป์กันในวันนี้
ดีให้กับมันแต่ว่าตาเนี่ยน่าจะได้ใช้ ไม่ใช่แน่ๆอุณหภูมิอันหนาวเย็นบนยอดดอย พร้อมกับลมที่พัดแรงทำให้เราต้องลุกจากที่นอนก่อนนาฬิกาปลุก